วันนี้นะคะแล้วก็มาเจอกันในรูปแบบของชุดนิสิตนะคะปีนี้ก็ย่างเข้า30แล้วนะคะแต่ว่าก็ยังใส่ชุดนิสิตกันต่อไป เย่ก็สำหรับการแต่งหน้าของเราในวันนี้นะคะอย่างที่เห็นไปที่ต้นคลิปเลยนะวันนี้ก็คือเราตั้งใจแต่งหน้าให้เป็นแบบลุคใสๆ everyday ลุคผิวดูสวยใสสุขภาพดีไม่หนาเตอะแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากๆเพราะว่าผิวที่ดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ดูหน้าเด็กนะลุคนี้ตั้งใจทำมาเพื่อให้แบบว่าเหมาะกับ everyday ลุคจริงๆก็แต่งได้ทั้งน้องๆที่ต้องตื่นเช้าไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ายังอยากได้ผิวใสๆหรือว่าใครที่ต้องตื่นเช้าบากบั่นไปทำงานเนี่ยเราก็สามารถแต่งได้เหมือนกันนะคะโดยวันนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมีไอเทมงานผิวที่แบบเป็นตำนานมากเลยทุกคนก็จะเอามาแนะนำกันอีกทีนะคะขั้นแรกเลยนะคะหลังจากที่เราลงสกินแคร์แล้วก็กันแดดเรียบร้อยเนี่ยเราจะลงตัวนี้จะเป็น Foundation Primer นะคะของ Laura Mercier ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยทำให้เครื่องสำอางติดทนมากขึ้นนะคะแล้วก็ไม่ทำให้หน้าหมองระหว่างวันและตัวนี้เขายังมีบำรุงค่ะจากพวกแบบวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E อะไรเงี้ยแล้วก็มันจะเป็น water base นะคะเพราะฉะนั้นใช้แล้วเนี่ยก็จะไม่อุดตันนะซึ่งเอาจริงๆนะไพรเมอร์ตัวนี้มีทั้งหมด7สูตรทุกคนบอกตามตรงว่าไม่เคยเจอไพรเมอร์ที่ไหนแบบมีหลายสูตรขนาดนี้มาก่อนเขาก็จะมีทั้งสูตรที่แบบเป็นออริจินอลนะแล้วก็มีแบบสำหรับผิวแห้งผิวมันผิวเป็นสิวผิวต้องการความฉ่ำโกลว์อะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็นไพรเมอร์ที่แบบเป็นกันแดดก็มีอันนี้คือแนะนำให้ไปลองนะคะว่าเราชอบสูตรไหนแต่ว่าวันนี้เนี่ยใช้เป็นสูตรออยล์ฟรีนะเพราะว่าผิวหน้าแบบมันจะค่อนข้างมันนะคะตกเย็นมาก็คือแบบตรงนี้นะคะทีโซนแบบมาเต็มมากน้องคนนี้เขาก็จะช่วยเราคุมมันได้ในระดับหนึ่งนะทาง่ายมากมันเหมือนทาครีมเลยอะด้วยความที่เขาเป็นแบบ water base ด้วยเนาะทาลงไปแล้วมันก็จะรู้สึกว่าสบายผิวนะคะแล้วก็ไม่หนักหน้าโอเคแล้วก็ตบนิดนึงตบอันนี้คือวิธีของอีฟเองนะ รู้สึกว่าพอตบแล้วหน้ามันตื่นดีอะต่อมานะคะทุกคนจิ๊งเดี๋ยวเราจะลงเป็นตัวนี้นะคะอันนี้เนี่ยจะเป็น Tinted Moisturizer อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งไอเทมในตำนานที่แท้ True ที่ใช้แล้วก็อยากจะเอามาแนะนำต่อให้เพื่อนๆฟังกันนะคะว่าแบบจริงๆแล้วตัวนี้มันใช้ยังไงนะคะคืออีฟเชื่อว่าหลายๆคนเคยได้ยินอยู่แล้วแหละ Tinted Moisturizer แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะคะว่ามันใช้ยังไงซึ่งบอกก่อนว่า Tinted Moisturizer โด่งดังมานานมากๆแล้วตั้งแต่สมัยอีฟเรียนมหาลัยอย่าให้ย้อนเลยไม่รู้กี่ปีสมัยนู้นมันฮิตกันมากๆจริงๆนะคะคือแบบเพื่อนในกลุ่มอะไรคนรอบตัวก็ใช้กันหมดเลยคือจำได้ว่ามีวันหนึ่งเลิกเรียนแล้วก็เดินไปพารากอนกับเพื่อนแบบจูงมือกันไปเคาน์เตอร์ลอร่าเพื่อแบบไปซื้อ Tinted Moisturizer แล้วก็แบบจะมีแป้งผสมรองพื้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเมื่อก่อนสมัยนู้นเนี่ยมันจะไม่ใช่หลอดสีแบบนี้นะมันจะเป็นหลอดสีนี้นะคะที่เป็นแบบสูตรออริจินอลมันจะแบบเป็นสีเทาๆแบบเนี้ยซึ่งจุดเด่นของ Tinted Moisturizer เนี่ยก็คือความเป็นธรรมชาติทาแล้วแบบผิวสวยใสดูสุขภาพดีสำหรับเนื้อเนี่ยเขาก็จะมีความชุ่มชื่นนะคะแล้วก็แบบจะช่วยบำรุงผิวไปด้วยในตัวเน้นแบบให้ใช้ได้ใน everyday look จริงๆอย่างที่บอกนะว่าเมื่อก่อนเราก็จะเห็นแบบเป็นสูตรออริจินอลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้เขาก็ได้พัฒนานะคะออกมาทั้งหมดด้วยกัน3สูตรก็จะมีอันนี้นะคะหลอดสีเทาเนี่ยจะเป็นสูตรออริจินอลนะคะซึ่งจะเหมาะกับทุกสภาพผิวฟินิชลุคที่ได้เนี่ยจะได้เป็นลุคดิวอี้นิดๆนะคะดูเป็นธรรมชาติมีทั้งหมด7สีนะคะแต่ว่าที่อีฟแบบมี3สีนะก็เป็นสีตามนี้เลยนะคะส่วนสูตรที่2ค่ะอันนี้จะเป็นสูตรออยล์ฟรีสูตรนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่มีผิวมันเป็นสิวง่ายนะคะจะให้ฟินิชลุคแบบเซมิแมตค่ะคือมันเป็นความแมตแต่ว่ามันไม่ได้แห้งผากจนเกินไปคือมันไม่ดูว่าผิวแมตแห้งเป็นกระดาษซึ่งรุ่นนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด9เฉดสีเลยนะที่อีฟเนี่ยมี3สีนะคะก็เป็นเฉดสีตามนี้เลยและสุดท้ายค่ะเป็นสูตร Illuminating นะคะหลอดสีขาวสูตรนี้จริงๆแล้วว่าใช้ได้กับทุกสภาพผิวนะแต่ว่าที่แนะนำเนี่ยก็จะแนะนำให้กับคนผิวแห้งน่าจะเหมาะกว่าเพราะว่าฟินิชลุคของตัวนี้มันจะแบบมีความดิวอี้แต่ว่าก็ไม่ได้ดิวอี้ฉ่ำจนดูเปียกหรือว่าเหนอะหนะอะไรนะคะตัวนี้มีทั้งหมด3เฉดสีค่ะตามนี้เลยซึ่งทั้ง3สูตรนี้นะคะก็จะเหมาะกับผิวบางๆรวมไปถึงผิวที่แบบระคายเคืองง่ายมีแอนตี้ออกซิแดนต์วิตามินนะคะมีวิตามิน C กับวิตามิน E คอมเพล็กซ์คือนั่นแหละเนาะก็จะแบบว่ามีความบำรุงไปในตัวนะคะแล้วก็ทั้ง3ตัวนี้นะคะปกป้องผิวของเราจากมลภาวะได้ด้วยคือแบบรู้สึกว่างานผิวของLaura Mercierเขาแบบว่าครอบคลุมทุกสภาพผิวทุกคนแล้วก็ครอบคลุมทุกสีผิวเลยนะคะสำหรับสูตรตัวอีฟชอบใช้สูตรนี้มากที่สุดนะคะเพราะว่าอีฟผิวค่อนข้างมันเนาะก็ใช้เป็นสูตรออยล์ฟรีก็ใช้เป็นสี 1W1 นะคะจะเป็นแบบโทนขาวเหลืองเดี๋ยวขยับเข้าไปใกล้ๆเนาะแค่นี้หน้าก็แบบบวมเต็มจอมากไม่จะได้เห็นกันว่ามันเป็นยังไงแล้วก็บีบออกมาประมาณนึงก่อนนะโดยวิธีการทาตัวนี้ก็คือทาลงไปเลยคือแบบว่าไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรให้ยุ่งยากเนี่ยเราก็ทาลงไปเหมือนเราทาครีมได้เลยเพราะว่าเนื้อเขาว่าเกลี่ยง่ายมากทุกคนด้วยความที่ตัวนี้มันเป็นออยล์ฟรีมันก็เลยจะแบบว่าไม่ได้ลื่นเหมือนอีก2สูตรนะคะแต่ว่ามันก็ยังเกลี่ยง่ายอยู่นะนี่ตรงนี้ที่แบบเป็นรอยสิวเวลาทาเนี่ยเราก็เกลี่ยให้มันเป็นแนวทางเดียวกันนะคะตรงนี้เราเป็นรอยแดงข้างจมูกแล้วก็ทาทับลงไปอีกทีหนึ่งก็ได้เหมือนบิ้วแค่เฉพาะจุดผิวคือแบบธรรมชาติมากแต่ว่ามันก็มีความดูดีกว่าฝั่งเนี้ยคือเนี่ยมันก็แบบไม่ได้ปกปิดจนหนาโบทุกคนเห็นปะอีฟชอบฟินิชมากฟินิชคือดีมากแล้วจะบอกเลยว่าติดทนมากนะเพราะว่าวันก่อนอีฟไปไซคลิงคลาสมาที่แบบเป็นปั่นจักรยานแล้วเหงื่อคือแบบ
หัวจดเท้าอะแล้ววันนั้นใช้ทินเทสมอยเจอไรเซอร์นี่แหละออยล์ฟรีนี่แหละแล้วแบบหน้ายังอยู่อะคือปั่นเสร็จแล้วอะแบบรองพื้นอะไรยังอยู่หมดเลยอะคือแบบไม่เป็นคราบแล้วก็ไม่เป็นดวงไม่หลุดออกมาหน้าเกลียดอะไรเงี้ยคือแบบประทับใจมากอาจจะมีแบบติดผ้าขนหนูมาบ้างนิดหน่อยตอนที่เราซับหน้าซับเหงื่ออะไรเงี้ยเพราะว่าเหงื่อมันเยอะจริงๆคือสมัยเรียนเนี่ยก็ชอบอยู่แล้วที่เป็นสูตรออริจินอลอะแต่ว่าพอมาใช้สูตรออยล์ฟรีแล้วรู้สึกว่ามันเหมาะกับผิวเรามากกว่าอะไรเงี้ยโอเคแล้วนี่ก็เป็นงานผิวที่ได้นะคะทุกคนทั้งสองข้างนะให้ดูคือไม่มีอะไรจะพูดนอกจากว่ามันเป็นธรรมชาติมากๆจริงๆและเนี่ยรับรองเลยว่าเบาสบายผิวมากๆนี่คือชอบจริงๆอะแต่ว่าใครที่ใต้ตายังค้ำอยู่ยังเป็นแพนด้าอยู่เนื่องจากอ่านหนังสือหรือว่าทำงานหนักอะไรก็ตามแล้วก็สามารถใช้คอนซีลเลอร์เฉพาะจุดได้นะคะเป็นรอยสิวจะเอออกมาแล้วก็ปิดไปอะไรอย่างเงี้ยคือมันแค่นิดๆหน่อยๆไงแต่ถ้าใครที่รีบๆแล้วแบบว่าไม่มีเวลามาเก็บงานคอนซีลเลอร์อะไรเงี้ยก็สามารถทาแป้งฝุ่นไปได้เลยนะคะเพราะว่า everyday look เราก็เข้าใจอยู่เนาะบางทีเราก็ไม่มีเวลามานั่งพิถีพิถันกับความกริบของหน้าเรานึกออกไหมคือเราก็แค่แบบต้องการให้เราดูดีขึ้นต้องการแบบให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นนึกออกปะเอาง่ายๆคือให้ดีกว่าตอนตื่นนอนอะเพราะอย่างตอนเรียนก็เรียนหนักนะจริงๆบางวันต้องหอบเครื่องสำอางไปแต่งที่มหาลัยด้วยซ้ำตื่นสายพอได้แบบนี้นะคะต่อมาเราก็เซตด้วยแป้งฝุ่นนะคะแน่นอนว่าก็ต้องเป็นของ Laura Mercier อันนี้เนี่ยก็เป็นแป้งฝุ่นในตำนานอีกอันหนึ่งซึ่งถ้าใครที่ต้องการแป้งฝุ่นคุมมันนะคะแนะนำตัวนี้เขาก็เป็นแป้งฝุ่นที่แบบทาง่ายมากๆอีกตัวหนึ่งค่ะแล้วก็เนื้อละเอียดมากนะคือเราต้องการความเป็นธรรมชาติใช่ไหมเราก็จะใช้แปรงนะคะแต่ว่าถ้าใครที่ผิวมันก็อาจจะใช้พับก็ได้เพราะว่าพับมันจะช่วยแบบเพรสแป้งลงไปทำให้แบบคุมมันได้ดียิ่งขึ้นนี่นะคะแล้วก็ปัดลงไปให้ทั่วแล้วแป้งตัวนี้ค่ะเขาก็จะช่วยเซตเมคอัพให้ติดทนนานอยู่บนหน้าแล้วเนี่ยไปตลอดทั้งวันเลยด้านผิวของเราเรียบร้อยนะคะต่อมาเดี๋ยวเรามาเติมคิ้วนิดนึงถึงแม้ว่าจะมีการสักคิ้วมาแล้วก็ตามใช้นิ้วเนี่ยตบๆที่หัวคิ้วแบบนี้แบบเหมือนเกลี่ยเพื่อให้หัวคิ้วมันฟุ้งนะคะเฉดยิ่งหน้ากันนิดนึงนะคะว่าหน้าแป้นมากจริงแล้วก็เป็นคนหน้าแป้นมากมาแต่ไหนแต่ไรสมัยเรียนผอมกว่านี้นะแต่ว่าหน้ากลมมากอันนี้ก็คือเพิ่งหงอมาแล้วนะคะมันก็เลยมีความได้รู้มากขึ้นแล้วก็แบบเฉดแค่พอขำๆพอเพราะว่าไม่มีเวลามานั่งคัดชีทโบนแน่นอนแนะนำว่าให้แต้มสีแต่น้อยแล้วแบบเรามาหนักมือเอาได้เพราะว่าตอนเช้าไม่มีใครมานั่งละเมียดละไมค่อยแตะหรอกทาตานะคะก็ใช้แบบที่มันเป็นสีธรรมชาติอันนี้มันจะแบบเป็นสีเนื้อวาวๆปกติเลยทำให้แบบตาดูตื่นขึ้นหรือว่าใครจะเอามาใช้เป็นอายแชโดว์เบสก็ได้นะวันไหนใครรีบๆนะคะแนะนำว่าเอาบัชออนที่เรามีเนี่ยนะคะมาใช้ให้เกิดประโยชน์เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาก็ฮิตแบบแต่งหน้าแบบเป็นโทนเดียวกันทั้งหน้าใช่ปะนี่เราก็เอาบัชออนนะคะมาแต้มลงไปได้ที่เปลือกตาแล้วเราก็ใช้สีน้ำตาลจากเชดดิ้งนี่นะคะคุณผู้ชมคือมันก็จะดูเป็นธรรมชาติแล้วก็กลมกลืนกับไปทั้งหน้านะคะแต่ว่าถ้าใครที่ไม่มีแปรงเบลนนะคะใช้นิ้วก็ได้เนี่ยใช้นิ้วมาแต้มหางตาแบบเนี้ยเอาแปรงเล็กๆนะคะไล่มาที่ขอบตาล่างนิดนึงแล้วก็มาค่ะปัดแก้มนะสีนี้น่ารักมากเป็นสีชมพูแบบโอ้ my god เป็นสีชมพูแบบใครทาก็สวยอะเดี๋ยวทาปากนะคะก็ใช้เป็นโทนชมพูเหมือนกันนะมันได้ลิงก์กันทั้งหน้านะคะจริงๆแค่นี้ก็ออกไปเรียนได้แล้วออกไปทำงานได้แล้วนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นออปชั่นเสริมถ้าใครแบบพอมีเวลานะคะก็ดัดขนตาปัดมาสคาร่าสักนิดหนึ่งก็ได้ค่ะขนตามาแล้วนะคะเดี๋ยวขอเพิ่มหัวตานิดนึงก็คือเป็นอายแชโดว์ที่เราทาไปตอนแรกนี่แหละก็ได้ดูตื่นและสดใสขึ้นถึงแม้ว่าจริงๆแล้วในใจในหัวสมองมันจะไม่ได้ตื่นไปเรียนมากเท่าไหร่ก็ตามได้แล้วลุคนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะคือผิวแบบเป็นธรรมชาติและดูสุขภาพดีขึ้นมากๆเอาจริงก็ไม่ได้แย่มากแต่ว่ามันก็ดูโสมๆดูเพิ่งตื่นสำหรับลุคนี้นะคะถ้าเพื่อนๆสนใจไอเทมตัวไหนของ Laura Mercier เนี่ยก็ไปลองเล่นดูได้นะคะที่เคาน์เตอร์ Laura Mercier ทุกสาขาเลยค่ะคือรู้สึกว่าของแบบนี้มันต้องไปลองว่าเราเหมาะกับเฉดสีอะไรแล้วก็เหมาะกับสูตรไหนอะไรอย่างนี้นะคะยังไงวันนี้เนี่ยต้องลาไปก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะอย่าลืมกด subscribe นะคะแล้วก็ติดกระดิ่งไว้ด้วยนะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย